นี่คือ K9 ทางทหารครับหรือที่เรียกว่า Military Working Dog หรือว่า MWD K9 ประเภทนี้เป็นสุนัขประเภทพิเศษที่ยกระดับการใช้งานขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเพื่อนำไปใช้กับสงครามนอกแบบหรือที่เรียกว่า Asymmetric Warfare ครับสงครามนอกแบบคือสงครามที่มีความซับซ้อนด้านการรบสงครามย่อยๆรวมถึงสงครามต่อต้านการก่อการร้ายหรือการต่อต้านองค์กรขายยาและอีกมากมายครับการรบรูปแบบนี้จะมีลักษณะไม่ตายตัวบางครั้งก็จะมีลักษณะเหมือนกองโจรเข้าและออกพื้นที่